วัสดีครับการโปรแกรม Arduino นะครับก็สามารถที่จะเขียนนะครับโดยใช้ตัวภาษา C นะครับในการที่จะเขียนอย่างที่เราคุ้นเคยกันมานะครับนอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะใช้รูปแบบอื่นในการโปรแกรมตัว Arduino ได้เช่นกันนะครับในวันนี้ก็จะมาดูในส่วนของการใช้งาน MATLAB Simulink เพื่อที่จะใช้ในการโปรแกรม Arduino อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า MATLAB เนี่ยจะมีฟังก์ชันนะครับในการทำงานเกี่ยวกับสมการทางคณิตศาสตร์นะครับโดยเฉพาะตัว Simulink เองก็จะใช้งานง่ายโดยสามารถที่จะนำบล็อกต่างๆมาต่อกันการโปรแกรม Arduino โดยใช้ตัว MATLAB Simulink เนี่ยก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราสามารถที่จะโปรแกรมตัว Arduino ได้อย่างง่ายเป็นยังไงมาดูกันเลยครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ MathWorld นะครับอาจจะพิมพ์จากนั้นนะครับให้ทำการสมัครสมาชิกนะครับเพื่อสร้าง Account มาในส่วนของรูปคนนะครับด้านขวามือบนสุดของเว็บไซต์จากนั้นคลิกเข้าไปทำการสร้างตัว Account นะครับขึ้นมาโดยคลิกตรง Create One ตรงนี้จากนั้นกรอกอีเมลและรายละเอียดต่างๆครับหลังจากใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการคลิกตรง Create ยืนยันการส่งอีเมลเมื่อเราได้รับอีเมลโดยนะครับเราต้องทำการ Verify อีเมลตัวนี้ก่อนนะครับจากนั้นให้ทำการกรอกชื่อนามสกุลนะครับพร้อมกับพาสเวิร์ดนะครับจะต้องประกอบไปด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับหรืออาจจะรวมถึงเครื่องหมายต่างๆได้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะมาคลิกตรงที่ตัว accept นะครับจากนั้นก็กด create นะครับเมื่อกระบวนการยืนยันตัวตนในอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำการ sign in เข้าในระบบนะครับโดยปุ่ม sign in จะอยู่ด้านบนขวานะครับสุดนะครับของตัว MATLAB
ทำการกดที่ปุ่ม Sign in จากนั้นทำการกรอกอีเมลเข้าไปกด next ตามด้วยพาสเวิร์ดของอีเมลที่เราสมัครไว้เมื่อ Sign in เรียบร้อยให้เรามาที่ add one ครับไอคอนตรงนี้นะครับเราจะทำการเพิ่ม add on ตัว Arduino เข้าไปเมื่อทำการกดแล้วนะครับให้เราทำการเซิร์ชนะครับหาคำว่า Arduino นะครับแล้วก็ Simulink นะครับเราจะมาเจอตัวนี้นะครับ Simulink Support Package for Arduino Hardware นะครับในตัวนี้จากนั้นทำการคลิกนะครับเราทำการเลือก Install นะครับแล้วก็กดมาที่ Installกด Accept นะครับแล้วก็ตามด้วย Next เมื่อทำการ Connect Board เรียบร้อยนะครับให้คลิกเข้ามาที่ Next นะครับจากนั้นก็มาเลือกบอร์ดนะครับว่าเราใช้เป็น Uno นะครับแล้วก็เลือกพอร์ตในการเชื่อมต่อในการตรวจสอบพอร์ตในการเชื่อมต่อนะครับสำหรับเครื่อง Mac นะครับหรือเครื่อง Windows นะครับเราสามารถที่จะมาที่ตัว Arduino นะครับจากนั้นก็ไปเลือกที่เครื่องมือนะครับมาดูที่พอร์ตนะครับจะเห็นว่านะครับตัวพอร์ตเมื่อเราเสียบ USB ของ Arduino เข้าไปนะครับก็จะมีชื่อพอร์ตเพิ่มขึ้นมาจากพอร์ตเดิมที่เคยมีอยู่นะครับอย่างตัวในกรณีนี้จะเป็น cu.usb serial -130 นะครับ
ก็จะมาทำการเลือกพอร์ตนะครับที่ใน MATLAB ให้เป็นพอร์ตเดียวกันนะครับจากนั้นเราก็จะทำการคลิก Make นะครับเราอาจจะข้ามขั้นตอน Verify Setup ไปได้นะครับโดยคลิกที่ No นะครับแล้วก็กด Next นะครับจากนั้นก็กด Finish นะครับเพื่อที่จะเสร็จสิ้นกระบวนการในการติดตั้งนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เข้าไปที่ตัวนะครับ MATLAB จากนั้นนะครับไปเลือกที่ Simulink นะครับ Simulink จะอยู่ด้านบนนะครับทำการกด1 ครั้งนะครับจะขึ้นหน้าต่างของ Simulink มานะครับจากนั้นนะครับให้เลือกที่ Bank Model นะครับก็คือ Create Model ตรงนี้ครับเราจะได้หน้าต่างของ Simulink เข้ามานะครับจากนั้นไปที่ตัวนะครับ Library Browser นะครับเพื่อเลือกเครื่องมือนะครับที่เราจะทำการใช้กับตัว Arduino ขึ้นมาครับพอขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับก็คือ Simulink Library Browser นะครับให้เราทำการเลื่อนหานะครับ Simulink Support Package from Arduino นะครับทำการคลิกเข้ามา1 ครั้งนะครับแล้วก็เลือกที่แท็บ Common ตัวนี้นะครับเราจะใช้นะครับในส่วนของ Digital Output ก่อนนะครับ Digital Output ก่อนทำการคลิกนะครับแล้วก็ทำการคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกที่ Add Block to Model นะครับเราก็จะได้ตัวบล็อกตัวนี้มานะครับสามารถที่จะขยายนะครับขยายขนาดนะครับได้นะครับกลับมาที่นะครับ Library Browser อีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับไปเลือกที่ Source นะครับไปเลือกที่ Source ครับโดยที่เราจะนำมาใช้นะครับก็เป็น Punch Generator นะครับเป็น Punch Generator จากนั้นคลิกขวาเช่นเดิมนะครับแล้วก็ Add Block to Model นะครับเราก็จะได้บล็อกออกมา2 บล็อกนะครับสามารถที่ขยายได้เช่นกันนะครับขยายขนาดบล็อกนะครับเราเลื่อนเข้ามานะครับตัว MATLAB เองเขาจะมีไกด์ไลน์ก็คือมีเส้นนะครับที่จะเป็นไกด์ไลน์บอกว่าถ้าเราเลื่อนมาตรงนี้นะครับจะให้เชื่อมต่อบล็อก Punch Generator เข้ากับ Arduino ตัวนี้ไหมนะครับจะเป็นสังเกตว่าจะเป็นเส้นสีฟ้าๆอยู่นะครับจางๆพอเราเลื่อนเมาส์นะครับเข้ามามันจะเป็นสีเข้มนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะคลิกเมาส์เข้าไปนะครับเส้นจะกลายเป็นสีดำเพราะนั้นพอร์ตทั้ง2ตัวนี้ก็จะทำการเชื่อมต่อกันตัวบอร์ด Arduino นะครับผมได้มีบอร์ดนะครับท็อปอัพนะครับที่เป็น9 in 1นะครับของ Arduino นะครับเป็นชิล9 in 1ซึ่งจะมี LED นะครับต่ออยู่ที่ขา12แล้วก็13นะครับเพราะนั้นผมจะลองนะครับให้ตัว LED ตัวนี้นะครับเป็นขา12นะครับเพราะนั้นก็ทำการดับเบิลคลิกเข้ามานะครับที่บล็อก Digital Output นะครับจากนั้นก็มาเลือกที่ Pin Number เป็น12นะครับแล้วก็คลิกโอเคจากนั้นดับเบิลคลิกนะครับที่ Punch Generator นะครับ Punch Generator Amplitude นะครับให้เลือกไว้ที่1นะครับPeriod นะครับก็คือค่าเวลาของ1ลูกขึ้นนะครับเราใช้ที่1วินาทีนะครับถึงให้มีความถี่เท่ากับ1 เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับแล้วก็
พันวิดนะครับขนาดความกว้างของพันนะครับออนหรือ T ออนเนี่ยเราให้ที่ค่า duty ที่ 50% นะครับนั่นหมายความว่าหลอดไฟนี้จะติดที่ 0.5 วินาทีแล้วก็ดับที่ 0.5 วินาทีนะครับเฟสดีเลย์เป็น0นะครับจากนั้นก็กดโอเคนะครับกดโอเคเราลองดูรูปคลื่นก่อนก็ได้นะครับว่ารูปคลื่นจะออกมาลักษณะไหนนะครับก็เลือกที่ Library เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาเลือกที่ซิงค์นะครับแล้วก็เลือกที่ตัวสโคปนะครับผมเอาสโคปมาต่อตัวนี้นะครับทำการเลื่อนเมาส์ให้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็คลิกเข้าไป1ครั้งนะครับเลื่อนเมาส์มาที่เส้นนะครับเขาจะทำการเชื่อมต่อนะครับทำการเชื่อมต่อตรงนี้เข้าให้นะครับเราเลือก stop time ที่1นะครับมาเลือกที่ simulation นะครับ stop time ที่2แล้วกันนะครับให้ถึง2ลูกคลื่นนะครับแล้วก็ทำการรันนะครับทำการรันก็ดับคลิกขึ้นมาที่สโคปนะครับก็จะได้ลูกขึ้นพันออกมานะครับที่มี amplitude ขนาดเท่ากับ1นะครับพอออกไปที่ Arduino นี่เขาจะเป็นที่5โวลต์นะครับเพราะนั้นตัวนี้คือลอจิกนะครับแล้วก็พอลงมานะครับก็จะเป็น0นะครับสังเกตว่าค่าเวลาตรงนี้คือ1วินาทีนะครับเราสั่งรันที่2วินาทีนะครับเพื่อให้เห็น2ลูกขึ้นนะครับเราสามารถที่จะปรับช่วงออนให้แคบกว่านี้ก็ได้นะครับอย่างเช่นเอาที่ 10% นะครับแล้วก็ดับคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับให้เป็นที่ 10% เพราะนั้นจังหวะที่ติดก็จะติดนิดเดียวแล้วก็ดับนานหน่อยนะครับนานหน่อยลองรันอีกครั้งหนึ่งนะครับลองรันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้นจังหวะที่ติดก็จะติดอยู่นิดเดียวนะครับติดนิดเดียวแล้วก็ดับค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะครับตามเปอร์เซ็นต์ที่เราได้กำหนดนะครับเดี๋ยวผมลบออสซิลโลสโคปออกนะครับก่อนนะครับจากนั้นทำการเซตค่านะครับโดยใช้ตัว hardware setting นะครับก็โซฟนะครับก็จะเป็นนะครับตัวแรกนะครับก็คือ start time ที่ 0.0 นะครับ stop time ที่ infinity นะครับก็คือ INF นะครับfix step size นะครับ fundamental sample time นะครับตรงนี้ใช้เป็นออโต้นะครับในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับเลือกนะครับที่เป็น Arduino Uno นะครับแล้วก็มาที่ตัวtarget hardware นะครับมาที่ host board connection นะครับตัวนี้มาเลือกที่เป็นเมนูนะครับแล้วก็ใส่ชื่อนะครับพอร์ตในการเชื่อมต่อของเราเข้าไปนะครับพอร์ตเชื่อมต่อของเราเข้าไปจากนั้นกดโอเคนะครับแล้วก็ทำการนะครับกดนะครับ build develop and start นะครับทำการกดเข้าไปนะครับตัวบอร์ดก็จะทำการอัปโหลดโปรแกรมเข้าไปนะครับเมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับจะเห็นว่าหลอด LED สีแดงนะครับที่อยู่บนบอร์ดนะครับซึ่งเชื่อมต่ออยู่กับตัวขานะครับ12นะครับขา D12 นะครับก็จะทำการกระพริบนะครับตามที่โปรแกรมเราทำการเขียนไว้ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบื้องต้นนะครับที่เราได้ทำการเขียนนะครับโปรแกรม Simulink นะครับเพื่อทำการโปรแกรมตัว Arduino นะครับและก็เป็นการเชื่อมต่อในเบื้องต้นนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับอื่นๆนะครับเดี๋ยวคอยติดตามใน EP ถัดไปครับ